พี่น้องกำลังดูเดือดกับการออดิชั่นเข้าวงเสียงอีสานแบบยุคใหม่พี่น้องเอ๋ยโดยการบริหารงานของอาจารย์เอจักรพัฒน์ร่วมมือกันกับอีเมนกน้อยอุไรพรมีการออดิชั่นศิลปินนักร้องรุ่นไม่หน้าไม่เข้าไปรางวัลรวมทั้งสิ้น12 ล้านบาทฟังบ่ผิดพี่น้อง12 ล้านบาทพาดโพดโพบักโมบักแตง เริ่มออดิชั่นตั้งแต่วันที่29 มิถุนายนเป็นต้นมาพี่น้องเอ๋ยฟีนิกซ์เสียงอีสานรุ่นปีที่หนึ่งมีคนลังสมัครโคบก็ยังว่าเขาก็ถามว่าอาจารย์เอถ้าไปสมัครหลายสิเฮ็ดจังไดเพิ่นกรรมการสิเบิ่งท่านบ่ปะนะว่าอาจารย์เอก็เลยบอกว่าเราตั้งเป้าไว้ที่500ถ้าเกิน500ปุ๊บคนที่501ขึ้นไปจะมีกรรมการมาเสริมคือสิให้กรรมการเสริมคือให้คนเนี่ยมาลองก่อนเจ้าสิเข้าไปสมัครเนี่ยต้องผ่านด่านนี่ก่อนอ่านลองให้ผู้นี้ฟังก่อนคันผู้นี้ว่าผ่านเอาเจ้าเข้าไปเป็นสมัครได้คนที่501คนที่2มาลองผ่านเอาเจ้าเข้ามาสมัครต่อได้เป็นคนที่502แล้ววางแผนทุกลำดับขั้นตอนไว้ดีพี่น้องเอ่ยบัดนี้นี่การสมัครก็มีทั้งแบบสมัครออนไลน์เข้าไปก็ได้สิเขาสมัครหน้างานก็ได้ย่างเข้าไปเลยวันที่29 มิถุนายนน่ะย่างเข้าไปเลยตอน3 โมงไปสมัครตอนนั้นก็ได้อยู่เมืองอุดรพี่น้องเอ๋ยแต่คนก็ไปสมัครหลายเยอะในวันนั้นนะรวมทั้งสิ้นนี้ก็เกือบ500 คนถือว่าหลายเติบอยู่เป็นการออดิชั่นที่เยอะพอสมควรพี่น้องเอ๋ยแล้วก็เลยแบ่งคณะกรรมการเป็น3 ห้องห้องหนึ่งจะมีคณะกรรมการอยู่2 คนโดยจะให้เวลาออดิชั่นเนี่ยเข้าไปแต่ละห้อง2 นาทีเจ้าร้องเพลงหยังก็ได้ที่คิดว่ามันสิโดนใจกรรมการที่สุดเข้าไปให้แนะนำตัวซื้อแท้ซื้อนามสกุลแท้ซื้อเลนมาจากไหนแล้วก็ร้องเพลงท่อนประหารท่อนที่เข้าใจว่าเจ้าของร้องแล้วมันสิโดนใจที่สุดร้องไปแล้วกรรมการหงายเงือบเอาเลยเอาบักนี้เลยเอาอีนี่เลยสินะให้เรียกท่อนนั่นแล้วก็อาจสิมีเวลาให้คณะกรรมการซักถามได้แป๊บหนึ่งให้เวลา2 นาทีหมดเวลาจะคอละครั้งเม้งเลยทันทีพนาวารอบแรกวันที่29นี้จะคัดให้เหลือ100 คนในวันที่29จากนั้นวันที่30 มิถุนายนคัดต่อให้เหลือ20 คนอุ้ยร้อนแรงขนาดรางวัลมันเป็นจังสี่ดิกว่าสิว่ามันร้อนแรงโดนจิตโดนใจนะพี่น้องเอ๋ยอาจารย์เอจักรพัฒน์แล้วทุ่มอย่างสุดเลย ผู้เข้ารอบ10 คนสุดท้ายจะได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นเงินสดมูลค่า1 ล้านบาทฟังบ่ผิดพี่น้อง1 ล้านบาทชนะเลิศรับไปเลย1 ล้านที่2รับไปเลย300,000 บาทที่3รับไป200,000 บาทแล้วก็ที่3ที่4รับอีกคนละ100,000 บาทส่วนที่5มีทั้งหมด5 รางวัลที่5รางวัลละ 60,000 บาทรวมเป็น5 รางวัลกับ300,000เนาะเบ็ดเสร็จแล้วเงินสดเนี่ย2 ล้านบาท2 ล้านบาทพี่น้องเอ๋ยจากนั้นผู้เข้ารอบจะได้รับวอเชอร์ในการทำศัลยกรรมความหล่อความสวยจากนาตยาคลินิกคนละ1 ล้านบาทป๊าด1 ล้านนี่เจ้าสิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็ได้จังมาเว้ากันแต่ได้รับไปเลย1 ล้านบาทผู้ใดบ่เฮ็ดเอามาให้ข่อยเด้อข่อยอยากไปเสริมรอนอกจากนั้นแล้วจะได้รับเครื่องดื่ม DR Drinking ฟรีตลอดปีเซ็นสัญญาเป็นศิลปินและโอกาสออกซิงเกิลร่วมกับบริษัทเสียงอีสานบ้านตอง5จำกัดอีกพนาวาเป็นฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่นที่1แล้วก็มาลุ้นกันเนาะแต่ว่าคนที่เข้ารอบ20 คนตอนนี้ทุกคนจะได้รับค่าเดินทางกลับบ้านทุกคนป๊าดรวมรางวัลทั้งสิ้นบอดมูลค่ามากกว่า12 ล้านเป็นการทุ่มทุนอย่างสุดยอดของอาจารย์เอจักรพัฒน์พี่น้องเอ๋ยเพื่อจะเฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่ที่จะเข้ามาอยู่ร่วมกับ
เสียงอีสานที่จะเดินทางร่วมกันเพื่อให้เป็นการพัฒนาเสียงอีสานที่แบบก้าวล้ำพะนะว่าเฮาบ่ได้ต้องการศิลปินที่เสียงดีซื่อๆล่วงม่วนซื่อๆเราต้องการศิลปินที่เยอะกว่านั้นพะนะว่าคำว่าเยอะกว่านั้นสิเยอะแบบใดเราต้องลุ้นด้วยกันตอนนี้ผ่านมาถึงรอบ20คนแล้ว20คนนี้มั่นใจเลยว่าจะได้รับค่าเดินทางกลับบ้านทุกคนจะมากจะน้อยเท่าไหร่อันนี้ยังไม่ได้ศึกษาข่าวแต่ว่า10คนสุดท้ายมีรางวัลทุกคนพี่น้องเอ๋ยป๊าดโอ้ยสุดยอดเลยเสียงอีสานแบบใหม่นอกจากจะเฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่แล้วแนวอื่นแล้วก็พัฒนาดิสุดใหม่หมดเลยบัดนี้เวทที่ใหม่หมดเลยกระดานแผ่นเก่าๆไม่อัดแผ่นเก่าๆลื้อออกเบิดเฮ็ดใหม่จักเวทีอันเก่าว่าสูงแล้วโอ้ยบัดขึ้นมาแล้วบ่สูงปานใดเอาไหมพะนะว่ามีลิฟต์ขึ้น3โตพี่น้องป๊าดลิฟต์คณะอื่นละตัวนึงก็ว่าหลายแล้วเนาะอันนี้ลิฟต์3ตัวอาจารย์เอจักรพัฒน์จัดให้โอ้โตโอ้ขอยอยากมีเงินเด็กก็สิจ้างเสียงอีสานมานำเนี่ยเพราะว่าปีแรกนี่อาจารย์เอยังว่าราคาเสียงอีสานยังบ่เท่าไหร่เที่ยผู้ใดอยากจ้างปีแรกจ้างโลดปีแรกนี่จะได้เจอของใหม่ๆผ้าฉากก็จะใหม่หมดเวทีก็ใหม่หมดเพราะว่าเพื่อให้มันแมทกันว่าซั่นว่านั่นโอ้โธเครื่องเสียงใหม่เหมือนอะไรทำไมใหม่เบิดศิลปินหน้าใหม่แล้วหน้าเก่าก็มาหลายเด้ปล่อยไฟก็กลับมาแล้วอีเมเย็นก็ยังอยู่เราแววๆนี่ลูกแพนบ่มั่นใจเนาะก็ท่าเบิ่งรุ่นต่อไปว่ามันสิเป็นจังไดพี่น้องเอ๋ย มารอดูว่าใครจะได้รับรางวัลเสียงอีสานฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่น1เงินรางวัล1ล้านบาทกีบบอเชอร์อีก1ล้านบาทและอะไรทำไมโอ้ยชนะเลิศดิบ่ต่ำกว่า2ล้านเนาะพี่น้องโอ้ยดีใจน้ำพี่น้องล่อเบิงเสียงอีสานยุค9ล้ำว่าจะ9ล้ำไปถึงไหนเสียงอึ่งเล่าอีสานล้านสร้างรายงานสวัสดีครับ